านรายละเอียดอีกทีหนึ่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเครื่องนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับว่าจะทำให้มันทำอะไรนะครับก็ทำไว้ก่อนนะครับเรื่องที่ว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรแล้วก็เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นจะมีอุปกรณ์ก็คือตอนนี้จะมีเครื่องวัดแบตเตอรี่นะครับมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยว่าแบตเตอรี่ตอนนี้มีเหลือเท่าไหร่นะครับก็ตัวนี้จะเป็นVolteAmpmeterนะครับเดี๋ยวจะเอาไว้ทำการวัดการใช้พลังงานของโหลดนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวไทม์เมอร์นะครับตัวตั้งเวลาควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะครับตัวนี้ผมทำเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นตัวคอนโทรลชาร์จนะครับไปใช้กับระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมีครับคอนเนคเตอร์ไว้
ว้ต่อใช้งานก็จะมีขั้วแบตก็ MC4 นะครับแล้วก็จะมีชุดโหลดนะครับเพื่อเอาไปต่อใช้งานกับโหลดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการสาธิตการใช้งานเรานะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ